ตัวเจแปนเองเนี่ยจะพาไปเที่ยวไหนผมจะพาไปเที่ยวครับวันนี้กำลังดูทางนัดเพื่อนๆไว้แก๊งรถสปอร์ตครับโอ้พระเจ้าจอร์ดมันยอดมากเลยวันนี้ผมจะพาไปดูรถสวยๆครับแล้วก็พาขับชมสะพานพุทธชิวๆกับแก๊งรถซุปเปอร์คาร์รถสปอร์ตด้วยแต่จะมีรถอะไรบ้างรถเปรี้ยวรถหวานรถไม่ใช่รถอะไรบ้างรถยี่ห้อไหนบ้างรถซุปเปอร์คาร์แบบไหนบ้างเราไปดูกันนะครับตอนนี้เรากำลังจะไปจุดนัดพบที่พาดิโอพาร์คอะไรสักอย่างนี่แหละ ผมไม่รู้เนี่ยตามทางมาอยู่เนี่ยนะครับผมแต่นะครับเรารวมรถกันมากี่คันนะครับจำนวนไม่รู้เท่าไหร่เนี่ยนะเราไปดูกันดีกว่าอย่าเสียเวลาเลยนะครับตอนนี้ผมกำลังขับรถอยู่ด้วยนะครับแล้วไปดูกันไปโอเคนี่นะครับก็ถึงจุดนัดหมายเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ไปดูรถแต่ละคันเลยว่ามีรถอะไรกันบ้างดูตามรูปภาพเลยละกันนะครับกับบรรยากาศชิลๆกับการมีตติ้งครั้งแรกของปีนะครับ
นี้กับเจแปนพาเพลินไหมครับรถก็น่าจะประมาณ 20-30 คันนะครับรถสปอร์ตแล้วก็มีรถซุปเปอร์คาร์ด้วยมีเฟอร์รารี่นะครับมีทั้งR8 R35 แล้วก็มัดแต่งนะครับผมไม่ใช่มัดเป็นลูกๆไม่ใช่นะครับแล้วก็แก๊ง MRS นะครับแล้วก็โลตัสแล้วก็เตียแซดนะครับ 350Z นะครับกับอีกหลายๆคันที่รูดนะครับกับอีกหลายๆยี่ห้อหลายๆแบรนด์ที่ผมไม่ได้พูดไปนะครับสนุกมากๆเป็นไงบ้างครับกับวันนี้กับรถที่ได้เห็นว่าเยอะจริงๆแล้วก็สวยด้วยยังไงนะครับก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามกันนะครับถ้าอยากให้ผมพาไปเพลินที่ไหนหรือว่าพาไปแรดที่ไหนพาไปเพลินที่ไหนอีกนะครับเจแปนพาเพลินที่ไหนอีกเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจัดให้เรื่อยๆนะครับจะสนุกสนานแค่ไหนถ้ายังไงนะครับขอกำลังใจให้กับตัวเจแปนพาเพลินวาไรตี้ด้วยนะครับถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าจะเด็ดแค่ไหนสนุกขนาดไหนแล้วเจอกันครับบ๊ายบาย